การฟังบราวด์ซาวด์ การเคาะท้องประเมิน Shifting Dullness และ Fluid Tilt การฟังเสียงเคลื่อนไหวของลำไส้หรือบราวด์ซาวด์ การแบ่งพื้นที่บริเวณช่องท้อง แบ่งช่องท้องออกเป็น 4 ส่วนแบบ Abdominopelvic Quadrant หรือแบ่งช่องท้องออกเป็น 9 ส่วนแบบ Abdominopelvic Region ตำแหน่งการฟังบริเวณท้อง การฟังควรทำก่อนการคำหรือการเคาะ การฟังต้องฟังให้ทั่วบริเวณท้องครบทุกตำแหน่งในแต่ละครั้ง ฟังเสียงเคลื่อนไหวของลำไส้บราวด์ซาวด์ ใช้หูฟังด้านเบล ควรฟังอย่างน้อย 2 นาที บันทึกจำนวนครั้งต่อนาที ค่าปกติ 5-34 ครั้งต่อนาที ถ้าพบเสียงฟู่อาจบ่งชี้ว่ามีความผิดปกติของหลอดเลือดในช่องท้อง การเคาะ ใช้ปลายนิ้วกลางข้างขวาเคาะเบาๆลงบนนิ้วมือซ้ายวางระนาบบนหน้าท้องของผู้รับบริการ แล้วค่อยๆเลื่อนไปตามส่วนต่างๆของหน้าท้องจนทั่ว สังเกตว่าส่วนใดเคาะทึบ dullness ส่วนใดเคาะโปร่ง tympani กรณีผิดปกติมีลมในท้อง เสียงเคาะจะเป็นเสียงโปร่ง ถ้ามีก้อนหรือสารน้ำเสียงเคาะจะทึบ การทดสอบ Shifting Dullness ให้ผู้รับบริการนอนหงายแล้วทำการเคาะ หากมีน้ำในช่องท้องเสียงที่พบจะ dullnessจากนั้นให้ผู้รับบริการนอนตะแคง เสียงที่ได้ยินจะเปลี่ยนไป แสดงว่ามีของเหลวในช่องท้องที่สามารถเคลื่อนย้ายที่ได้ การทดสอบ Fluid Tilt โดยให้ผู้รับบริการนอนหงายตั้งมือกึ่งกลางท้อง ผู้ตรวจใช้มือวางด้านข้างของท้องเคาะด้านใดด้านหนึ่ง สังเกตขึ้นน้ำที่มากระทบมือด้านตรงข้าม เพื่อดูว่ามีน้ำหรือของเหลวในช่องท้องหรือไม่